ถ้าจะวิเคราะห์การเมืองปีนี้นะครับต้องย้อนไปดูปีที่แล้วเล็กน้อยใครจะว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้ภายในเวลาไม่ถึง1 ปีดีเนี่ยที่รัฐบาลนี้เข้ามาบริหารประเทศเราก็จะพบว่ารัฐบาลนี้มาอยู่ในสภาพที่เสื่อมลงอย่างรวดเร็วเกินคาดนะครับตั้งแต่การเข้ามาสู่อำนาจโดยอาศัยตัวช่วยของรัฐธรรมนูญและการใช้อำนาจรวมทั้งกฎกติกาต่างๆให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองถวายสัตย์ไม่ครบซึ่งยังค้างคาใจประชาชนอยู่แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการที่สภาผู้แทนราษฎรยังพยายามตรวจสอบอยู่รัฐมนตรีขาดคุณสมบัติยังคงอยู่ในครม.มีการใช้กฎหมายที่มีลักษณะเลือกปฏิบัติโดยเฉพาะเมื่อคนของรัฐบาลเองเจอปัญหากระทำผิดกฎหมายนะครับได้รับการปฏิบัติแตกต่างจากประชาชนอย่างมากทีนี้ในช่วง 8-9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่าประชาชนเดือดร้อนกันมากที่สำคัญที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจแหละนะครับแต่ว่าเนื่องจากเดือดร้อนกันมานานหลายปีแล้วพอมาเศรษฐกิจแย่เขาก็เดือดร้อนหลายสาขาอาชีพเกิดเป็นความพยายามที่จะสะท้อนปัญหาความพยายามที่จะร้องเรียนแล้วเกิดเป็นความไม่พอใจรัฐบาลมากขึ้นเบื่อใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรคุณเบื่อผมไม่เป็นไรผมก็เบื่อคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นคนไทยทำไว้ไม่เป็นไรขอบคุณที่เบื่อกระแสไล่ลุงกับเบื่อนายกซึ่งความจริงอาจจะเกิดกับคนยังไม่ได้มากแต่ว่ามันมีผลสะเทือนมากแล้วก็อาจจะไปโดนใจคนจำนวนมากและคิดว่าเรื่องนี้จะลุกลามต่อไปฝ่ายค้านเขาเตรียมที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ววางขุนพลวางผู้อภิปรายกันแล้วจะเห็นว่าที่ผ่านมาฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้ดีพอสมควรในการเตรียมข้อมูลในการเตรียมการอภิปรายคัดคนมาพูดในสภาแต่นั่นยังไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่พอถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าดูจากข่าวคราวเรื่องที่สะสมมาเรื่องที่ฝ่ายค้านเขาแย้มออกมาบ้างแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลมากและอาจจะทำให้เขย่ารัฐบาลนี้ได้มากนะครับเปิดแผลหรือว่าทำให้คนเห็นปัญหาของรัฐบาลนี้มากโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ถนัดในการที่จะตอบคำถามในสภาด้วยตัวเองรัฐบาลจะอยู่ในสภาพลำบากนะครับแต่ว่าถามว่าจะถึงขั้นที่รัฐบาลอยู่ไม่ได้ไหมจะต้องเปลี่ยนนายกกันเลยหรือต้องมาเลือกนายกกันใหม่ไหมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายจากปีที่แล้วเขาทำให้เห็นแล้วว่าเขาแก้ปัญหารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำด้วยการไปซื้องูเห่าไปจ้างงูเห่ามาการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เราอาจจะเห็นงูเห่าเปิดเผยตัวกันมากยิ่งขึ้นซึ่งก็หมายความว่าเรื่องการนับคะแนนเรื่องการลงมติในสภาเนี่ยอาจจะมีผลได้ไม่มากแต่ผลสะเทือนทางการเมืองจะมากแล้วก็อาจจะทำให้รัฐบาลประยุทธ์ซึ่งเสื่อมมาระดับหนึ่งแล้วจากปีที่แล้วเนี่ยในปีนี้น่าจะเสื่อมทรุดลงไปอีกรัฐบาลนี้เมื่อไหร่จะไปนะครับก็เลยมาถามว่ารัฐบาลที่อยู่ได้นานไหมพอบอกว่าสงสัยจะนานมั้งเขาก็ทำหน้าเยเกทำหน้าเสียกันเลยในช่วงที่ผ่านมามันเริ่มมีปัญหาสะสมคาดว่าในปีนี้จะมีการชุมนุมการเรียกร้องเพื่อให้รัฐบาลแก้ปัญหาและนำไปสู่ความไม่พอใจรัฐบาลเนี่ยคงจะสูงขึ้นทีนี้มันก็จะไปโยงกับเรื่องกระแสไล่ลุงกระแสเบื่อนายกการเคลื่อนไหวประเภทที่เกือบจะเป็นการพูดตรงๆว่าไม่ต้องการให้รัฐบาลนี้อยู่ต่อไปมันจะบวกกันขนาดไหนผมยังคิดว่าเรื่องที่จะนำไปสู่ความวุ่นวายในบ้านเมืองไม่น่าจะไปถึงขนาดนั้นแต่ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพการเรียกร้องเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนความจริงเป็นเรื่องธรรมดาในระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับบ้านเมืองที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์มีเสียงมานานและปัญหาถูกสะสมมานานโดยรัฐบาลนี้เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆก็จะ
ประเดประดังกันเข้ามานะครับแต่ว่ารัฐบาลเนี้ยเป็นรัฐบาลผสมที่มีอำนาจมากเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากเพราะว่าเขาเชื่อมโยงกับกลไกรัฐตั้งแต่กองทัพและกลไกอื่นๆได้แน่นแฟ้นเพราะว่าเป็นพวกเดียวกันมาการชุมนุมต่างๆจะนำไปสู่การล้มรัฐบาลจึงเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นง่ายๆส่วนการที่รัฐบาลผสมแบบนี้จะอยู่ได้หรือไม่เนี่ยมันขึ้นกับเสียงในสภาดูแล้วพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายก็ยังอยากจะเป็นรัฐบาลกันทั้งนั้นรวมทั้งพรรคการเมืองเองอาจจะคิดว่าก็เห็นกันอยู่ว่าถ้ามีการเลือกนายกใหม่เมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์ก็ยังมีเสียงสวสนับสนุนอยู่ถึง250เสียงก็เป็นฝ่ายที่ได้เปรียบอย่างมากแต่ว่าถ้ากระแสเบื่อนายกแรงขึ้นความไม่พอใจต่อพลเอกประยุทธ์สูงขึ้นและจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือไม่ในรูปแบบใดเนี่ยอันนี้ความจริงก็จะพูดว่าเป็นไปไม่ได้ก็พูดไม่ได้เหมือนกันจะพูดว่ายากก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรดีกว่าต้องติดตามการเมืองกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับฝ่ายค้านเนี่ยมีเรื่องน่าสนใจเพราะมีเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงใน2ทิศทางที่มันสวนกันอยู่ทางหนึ่งคือฝ่ายค้านเนี่ยถูกทำลายอย่างหนักเพราะว่ารัฐบาลเขามีเสียงปริ่มน้ำเขาก็ต้องหาทางพยายามทำลายคือทำลายมาตั้งแต่กติกาในการเลือกตั้งแล้วทำให้ไม่ได้พรรคการเมืองไม่ได้เสียงข้างมากพรรคการเมืองแตกเป็นเบี้ยหัวแหลกหัวแตกเนี่ยฝ่ายค้านก็ยังถูกดึงคนยังถูกซื้อตัวก็เป็นการทำลายพรรคฝ่ายค้านในเร็วๆนี้ก็ยังไม่ทราบว่าพรรคอนาคตใหม่จะถูกยุบหรือไม่ผมเคยวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้แล้วว่าการยุบพรรคการเมืองในอดีตเนี่ยมันเป็นการยุบที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยและเป็นการยุบเพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองหรือจัดการกับปัญหาทางการเมืองของฝ่ายผู้มีอำนาจทั้งที่พรรคการเมืองไม่ได้ผิดหรือผิดก็น้อยการลงโทษไม่เป็นเหตุเป็นผลนะครับมักจะนำไปสู่การขจัดนักการเมืองจำนวนมากออกไปและมีผลไปถึงขั้นล้มรัฐบาลหรือเปลี่ยนรัฐบาลคราวนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่ก็อาจจะมีผลต่อเสียงของรัฐบาลอาจจะกลายเป็นการแก้ปัญหาเสียงปริ่มน้ำทีนี้ความเคลื่อนไหวอีกแบบหนึ่งที่มันสวนทางกันอยู่ก็คือพรรคฝ่ายค้านเขาแสดงศักยภาพได้ดีพอสมควรในการทำหน้าที่เวลานี้ศักยภาพนี้ยังอยู่แล้วเขากำลังจะอภิปรายไม่ไว้วางใจก็น่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดอะไรกับพรรคอนาคตใหม่ก่อนหรือหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วมันจะมีผลยังไงแต่ว่าเราเห็นศักยภาพของฝ่ายค้านแล้วก็การทำหน้าที่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้อาจจะทำให้ประชาชนเห็นอะไรดีๆได้อีกมากเรื่องรัฐธรรมนูญคนจะมีความเห็นต่างๆกันไปอาจจะเรียกว่าเห็นสวนทางกันก็มีบางส่วนอาจจะคิดว่ารัฐธรรมนูญเพิ่งมีจะไปรีบแก้ทำไมอย่าเพิ่งแก้เลยหรือไม่ก็รู้สึกว่ามันคงยากมากที่จะเกิดการแก้รัฐธรรมนูญขึ้นได้คนอีกส่วนหนึ่งหรือคนที่เขาเห็นปัญหาเขาก็จะบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้มีปัญหามากจำเป็นต้องแก้แล้วก็จะต้องมีความพยายามต่อเนื่องซึ่งก็เกิดการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะให้เกิดการแก้รัฐธรรมนูญต่อเนื่องการตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อศึกษาเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยดูจะมีความหวังน้อยนะครับเพราะว่าการวางกรรมการของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะวางคนที่ไม่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญเอาเสียเลยหรือว่าเป็นผู้ที่พร้อมจะยืนตรงข้ามกับการแก้รัฐธรรมนูญนะครับเข้ามาเป็นกรรมการมันก็จะยากภาระหนักก็มาตกอยู่ที่กรรมการที่มาจากโควต้าของพรรคฝ่ายค้านซึ่งจะต้องเสนอประเด็นให้ได้ดีทีนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหามาแต่ต้นเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างยิ่งแล้วก็ทำให้เราได้รัฐบาลอย่างที่เราได้มาเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลที่แก้ปัญหาไม่ได้เป็นรัฐบาลที่ไม่ตอบสนองความต้องการของประชาชนตรวจสอบผู้มีอำนาจไม่ได้กลไกต่างๆของรัฐบาลกลายเป็นพร้อมจะอยู่เหนือรัฐบาลโดยเฉพาะถ้ามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งเมื่อไหร่กลไกเหล่านี้จะเป็นฝ่ายอยู่เหนือรัฐบาลนั้นเวลานี้ร่วมกันได้กับรัฐบาลก็เพราะว่าเป็น
รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจนั่นเองนะครับยิ่งวันคนก็จะยิ่งเห็นปัญหาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราจะไปคาดหวังให้เกิดการแก้รัฐธรรมนูญเร็วๆก็คงไม่ได้แต่ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้และคิดว่ารัฐธรรมนูญนี้ยังไงจะอยู่ยงคงกระพันไปเรื่อยๆก็คงไม่ใช่เหมือนกันเพียงแต่ว่ารัฐธรรมนูญในประเทศไทยเนี่ยมันมักจะมีปัญหาก็คือว่าถ้าหากว่ามีปัญหาแล้วมีการยินยอมพร้อมใจให้แก้รัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องดีนำไปสู่การเป็นรูปการเมืองถ้าหากว่ามีปัญหาแต่ไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญในที่สุดก็กลายเป็นผู้มีอำนาจกันเองนี่แหละฉีกรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครรู้อีกเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐธรรมนูญแต่ผมคิดว่าการนำเสนอปัญหาต่างๆจากรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องเป็นประโยชน์กระแสความไม่พอใจต่อรัฐบาลเห็นความล้มเหลวของรัฐบาลกระแสเรื่องเบื่อนายกที่แรงขึ้นถ้าหากว่ามันมาผสมเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องของรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็คือมันจะมีผลเขย่าทั้งรัฐบาลแล้วก็มีผลทำให้ประชาชนมาร่วมกันคิดว่าปัญหาใหญ่จริงๆคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับแต่ว่าในเฉพาะหน้ายังไงก็ตามจะต้องทำให้เห็นว่าเรื่องทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐบาลเรื่องของสภาเรื่องปัญหาประชาชนมันเกิดจากความล้มเหลวของรัฐบาลและเป็นความล้มเหลวจากรัฐบาลที่ไม่ตอบสนองความต้องการของประชาชนเนื่องจากรัฐบาลนี้ไม่ได้มาจากประชาชนจริงแต่มาจากตัวช่วยของรัฐธรรมนูญฉบับนี้รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยฉบับนี้